หลอนสยองขวัญพอดแคสต์เรื่องเล่าผีจากยุค 90 ที่คุณหาฟังได้ที่นี่ที่เดียวเรื่องลูกจ๋าลูกจ๋าแม่ไม่ตั้งใจที่จะเศร้าโศกอะไรให้มันมากมายนะในเมื่อเราสองคนก็ตัดสินใจทำมันไปแล้วก็ฉันเสียใจอ่ะแล้วฉันก็ไม่อยากทำด้วยอ่ะฉันนี่เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าเธอจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกเธอจะรื้อฟื้นให้มันได้อะไรขึ้นมาตอนนี้ฉันก็ทุกข์ใจไม่น้อยไปกว่าเธอนักหรอกผมกับแฟนทะเลาะกันด้วยเรื่องที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตซึ่งมันไม่น่าให้อภัยความผิดนั้นก็คือการทำแท้งสาเหตุก็เพียงเพราะความไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจและแค่ความสนุกสนานแต่ว่าหลังความสนุกผ่านไปความทุกข์ใจก็ตามมาเหมือนอย่างเช่นตอนนี้ทุกครั้งที่เห็นเด็กเล็กๆหรืออ่านหนังสือพิมพ์เจอข่าวคนทำแท้งเด็กโดนพ่อแม่ทิ้งหรือโดนพ่อแม่ฆ่าภาพเหล่านี้มันคอยหลอกหลอนและสะท้อนให้เห็นถึงตัวผมเองซึ่งแฟนผมเองเธอทั้งทุกข์ใจและทรมานอย่างแสนสาหัสวันๆเอาแต่นั่งเมินลูกจ๋าร้องไห้คร่ำครวญเรียกหาแต่ลูกแม่ขอโทษนะแม่ไม่ตั้งใจแม่เสียใจแม่ขอโทษนะผมรู้ว่าความผิดพลาดในวันนั้นมันทำร้ายจิตใจเธออย่างหนักและทุกคืนผมต้องระงับความทุกข์ของเธอด้วยยากล่อมประสาทแต่มันก็แค่หยุดความทุกข์ความกลุ้มใจได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นจนในที่สุดเธอปิดฉากความทุกข์ของเธอด้วยการฆ่าตัวตายคงเหลือแต่ผมที่อยู่ต่อไปเพียงลำพังบนความทุกข์และความผิดที่ไม่มีวันลบล้างหลายคนคงคิดว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วไม่น่าจะฝังใจอะไรขนาดนั้นและน่าจะเริ่มชีวิตใหม่ได้แล้วใช่ครับผมยอมรับแต่ในเมื่อภาพลูกภาพแฟนภาพของจิตใต้สำนึกที่คอยย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าไอ้คนสารเลวฆ่าได้แม้กระทั่งลูกของตัวเองรวมทั้งแรงกดดันอื่นๆมันยังคงวนเวียนและตามหลอกหลอนผมอยู่เสมอพ่อจ๋าพ่อฆ่าหนูทำไมพ่อใจร้ายพ่อใจร้ายพ่อใจร้ายเวรกรรมจะต้องตามสนองแกจะต้องทนทุกข์ทรมานไปจนตายไอ้คนเลวจะทนทุกข์ใจอยู่ทำไมมาอยู่กับลูกกับเมียดีกว่ามาสิมาอยู่ด้วยกันมาสิสุดท้ายผมคงต้องทิ้งอุทาหรณ์นี้เอาไว้ให้ทุกคนได้คิดก่อนที่ผมจะไปใช้ชีวิตใหม่กับลูกเมียของผมว่าก่อนจะตัดสินใจทำอะไรในปัจจุบันขอให้คิดดีๆเพราะมันไม่สามารถเรียกอดีตที่ผิดพลาดกลับมาแก้ไขใหม่ได้ขอให้จำผมไว้เป็นบทเรียนลาก่อนติดตามตอนใหม่ได้ที่เว็บไซต์ INN News กับคลื่นหลอนสยองขวัญพอดแคสต์เรื่องเล่าผีจากยุค 90 ที่นี่ที่เดียว